ในโลกที่ผู้แข็งแกร่งกลืนกินผู้อ่อนแอข้าจะขอเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตตัวเองฉันอาหลิวเป็นเพียงคนเก็บสมุนไพรที่ยากจนไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินลุงหวังบอกว่าทางการรีดไถภาษีแสนแพงและขายคู่มั่นของข้าเพื่อขัดดอกโถ่เว้ยโลกเฮงซวยทำไมคนจนๆอย่างพวกเราถึงต้องถูกเหยียบย่ำขนาดนี้จู่ๆสัตว์อสูรกลืนทองตัวน้อยก็ปรากฏตัวและทำจี้หยกประจำตระกูลของข้าแตกแต่ทว่าในจี้หยกนั้นกลับซ่อนมิติสวนสมุนไพรวิญญาณเอาไว้ถ้าพบบัว9 กลีบสมุนไพรระดับตำนานในมิติแห่งนี้ที่หน้าประตูเมืองทหารพยายามรีดไถและยึดสมุนไพรของข้าจึงนำบัว9 กลีบออกมาเพื่อเสนอตัวช่วยชีวิตคุณหนูตระกูลเจ้าที่กำลังป่วยหนักด้วยความดีความชอบข้าจึงได้เลื่อนขั้นเป็นคนเก็บสมุนไพรของตระกูลหลินการเข้าป่าครั้งแรกข้าต้องขึ้นเรือมุ่งหน้าสู่สันเขาต้วนหลงดินแดนสุดอันตรายแต่ระหว่างทางอสูรยักษ์ใต้ผืนน้ำกลับโจมตีเรือของพวกเราในจังหวะเป็นตายข้าเผลอดูดซับแก่นพลังของอสูรเข้าไปเต็มนายกองเจ้าผู้คุมกองธงใหญ่แห่งสำนักเจิ้นอู่สังเกตเห็นความผิดปกติของข้าเขาจึงมอบภารกิจลับให้ข้าไปเก็บเถาเกล็ดมังกรเพื่อแลกกับอิสรภาพเมื่อแอบซ่อนตัวข้าใช้มิติวิญญาณเร่งอายุสมุนไพรจาก3 ปีเป็น10 ปีข้าใช้สมุนไพรเหล่านั้นต้มน้ำอาบเพื่อฝึกฝนร่างกายและเส้นเอ็นให้ทะลวงขีดจำกัดเพียงคืนเดียวร่างกายของข้าก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่ทว่าหลินฟู่หัวหน้าทีมเก็บสมุนไพรกลับหักหลังพวกเรามันสมรู้ร่วมคิดกับพวกโจรข้าจึงต้องกระโดดลงแม่น้ำใต้ดินเพื่อหนีตายโชคยังเข้าข้างข้าดำน้ำมาพบกับเถาเกล็ดมังกรพอดีข้านำมันกลับมามอบให้นายกองเจ้าได้สำเร็จตามสัญญานายกองเจ้าพอใจมากจึงแต่งตั้งข้าให้เป็นหัวหน้าทีมเก็บสมุนไพรคนใหม่ต่อมาคลังสมุนไพรถูกลอบวางเพลิงจนวอดวายแต่ข้าใช้ไหวพริบขุดหาสมุนไพรที่พวกโจรแอบฝังซ่อนไว้ขึ้นมาได้ทั้งหมดจากความดีความชอบข้าได้รับอนุญาตให้ดูแผนที่สมุนไพรลับและมุ่งหน้าสู่หน้าผามังกรข้าเสี่ยงตายปีนหน้าผาจนพบหญ้าหนวดมังกรซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตกข้ากลืนหญ้าหนวดมังกรที่เร่งอายุแล้วลงไปพลังปราณมหาศาลปะทุขึ้นในที่สุดข้าก็ทะลวงเข้าสู่ขอบเขตฝึกปราณได้สำเร็จหลินหยางยอดฝีมือที่ถูกส่งมาลอบสังหารข้าปรากฏตัวขึ้นแต่ตอนนี้ข้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปข้าหลบคมดาบของมันได้อย่างง่ายดายและซัดมันปลิวไปด้วยวิชาหมัดทะลวงไพ่เพียงหมัดเดียวเมื่อกลับเข้าเมืองข้าเปลี่ยนสถานะจากคนเก็บสมุนไพรยากจนเป็นผู้มีวรยุทธ์ข้าบังเอิญได้ช่วยและทำความรู้จักกับคุณหนู7แห่งตระกูลหลี่ในขณะเดียวกันเท่าแก่หลินป๋อหยางเจ้าของร้านยาซื่อหลินถูกคนในตระกูลลอบวางยาพิษร้ายซึมเข้ากระดูกไม่มีหมอคนไหนในเมืองรักษาได้ข้าจึงใช้เคล็ดวิชาฝังเข็มลับ
และแผนพิษต้านพิษเพื่อดึงเขากลับมาจากความตายจึงมอบอำนาจดูแลร้านยาให้ข้าเป็นการตอบแทนต่อมาสำนักเจิ้นอู่ได้ประกาศกฎอัยการศึกเกณฑ์ผู้ชายทุกคนเข้ากองทัพข้าต้องอุ้มลูกสาวบุญธรรมวัยทารกฝ่าเข้าไปในสำนักเจิ้นอู่ที่นั่นข้าได้พบกับเจ้าใบหูยอดฝีมือระดับทะลวงทวารตาเท่าเจ้าไปหูตกตะลึงเมื่อสัมผัสได้ถึงพรสวรรค์ระดับสัตว์ประหลาดของลูกสาวข้าเขาบอกว่าหากนางโตขึ้นจะรับนางเป็นศิษย์และหันมาทดสอบฝีมือของข้าแทนข้าใช้เคล็ดวิชานางแอ่นหวนกลับเข้าปะทะกับปรมาจารย์แม้จะสู้ไม่ได้แต่เขาก็ถูกใจในความเด็ดเดี่ยวและรากฐานวิชาของข้าเจ้าไปหูจึงรับข้าเป็นศิษย์สายตรงแห่งกองธงพยัคฆ์เขาในทันทีเขาได้มอบเคล็ดวิชาสุดยอด8 ทิศสะเทือนขุนเขาให้ข้าไปฝึกฝนข้าใช้เวลาฝึกฝนอย่างหนักร่างกายของข้าแข็งแกร่งดั่งเหล็กกล้าเพียงการกระแทกไหล่เบาๆก็ทำเอาหินก้อนยักษ์แหลกละเอียดนอกจากนี้ข้ายังใช้มิติโอสถล้อมหย่าเม็ดระดับสูงขึ้นมาเพื่อขยายขีดจำกัดตัวเองพลังปราณของข้าพุ่งทะยานจนบรรลุถึงระดับสูงสุดของขั้นกลั่นปราณทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวยจนกระทั่งคืนหนึ่งสัญญาณเตือนภัยขั้นสูงสุดถูกจุดขั้นสว่างว่าไปทั่วท้องฟ้าพวกสารเลวหลัวเทียนหยุดมือเดี๋ยวนี้กล้าดียังไงมาทำร้ายคนบริสุทธิ์แบบนี้ในท่านกลิ่นเขาเลือดมันแรงจนข้าหายใจไม่ออกแล้วอ่ะบ้าจริงหมู่บ้านพังยับเยินขนาดนี้พวกเราต้องรีบแล้วข้าอาสาขอรับหน้าที่ไปปกป้องหมู่บ้านตระกูลเฉินบ้านเกิดของข้าทันที ฆ่ามันให้หมดดาดอย่าให้เหลืองแม้แต่คนเดียว เสียงกรีดร้องของพวกมนุษย์เนี่ยฟังยังไงก็ไม่เบื่อจริงๆข้าพุ่งเข้าไปขวางอาวุธของมันด้วยมือเปล่าและซัดมันปลิวไปกระแทกกำแพงจนกระอักเลือดทูตมารหน้าเขียวหัวหน้าระดับสูงของพวกมันก้าวออกมาสะแยะยิ้มอย่างน่าสะอิดสะเอียนแกบังอาจเหยียบย่ำบ้านเกิดของข้าวันนี้พวกแกทุกคนต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นี่